ถ้าพยายามลดน้ำหนักแล้วมันไม่ค่อยลงหรือรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากแปลว่าอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เวิร์กอยู่ในวิดีโอนี้เรามีเช็คลิสต์ให้ดูว่าสามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้างเพราะทุกคนลดได้และมันง่ายกว่าที่คิดไม่ว่าตอนนี้จะหนักเท่าไหร่ก็ตามเราลดน้ำหนักเป็นไขมัน7กิโลและเพิ่มกล้ามเนื้อ1กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมา15ปีแล้วปีนี้เราอายุ45เราไม่ใช่หมอนะเราแค่เป็นคนที่ลดได้อย่างสุขภาพดีและมีระบบการกินที่ง่ายกับการทำตามความเข้าใจผิดข้อที่1ยิ่งกินน้อยน้ำหนักจะยิ่งลดเยอะไม่เสมอไปขึ้นอยู่กับว่ากินอะไรมากกว่ากินเท่าไหร่แซลมอนกับโดนัทอาจจะมีแคลอรี่เท่ากันแต่แซลมอนทำให้น้ำตาลในเลือดคงที่และอิ่มนานในขณะที่โดนัททำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งและตกอีกแป๊บหนึ่งก็จะอยากกินอีกและทำให้อินซูลินสูงร่างกายอยู่ในระบบเก็บไขมันแคลอรี่เท่ากันแต่ผลกระทบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไดเอทที่ยากที่สุดคือการจำกัดแคลอรี่ต่ำๆแต่กินคาร์โบไฮเดรตเยอะก็จริงที่ถ้ากินแคลอรี่น้อยลงมันจะทำให้น้ำหนักลดในขณะที่ได้กินของที่อยากกินเหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีแต่มันจะทำอยู่ได้ไม่นานแป้งกับน้ำตาลทำให้อยากกินแล้วอยากกินอีกเป็นวงจรคาร์โบไฮเดรตทำให้หิวในขณะที่เราจำกัดแคลอรี่ไว้ไม่ให้กินน่ะมันคือสูตรของความขาดแคลนทรมานและพ่ายแพ้ในที่สุดไม่เกี่ยวกับความอดทนหรือการมีวินัยมันคือการทำงานของร่างกายควรกินเท่าไหร่นี่คือสูตรกินไข่และหรือเนื้อสัตว์ให้ได้อย่างน้อย100กรัมต่อมื้อไข่1ฟองนับเป็นเนื้อสัตว์50กรัมและกินให้อิ่มให้ร่างกายเป็นคนบอกว่าควรกินเท่าไหร่ไข่และเนื้อสัตว์กินได้ไม่จำกัดมันจะอิ่มอักก่อนที่จะอ้วนได้ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวกินได้ไม่เกิน150กรัมต่อมื้อยิ่งน้อยยิ่งดีสัดส่วนไข่เนื้อสัตว์ให้มากกว่าข้าวเสมอถ้าเป็นคนชอบกินพิซซ่ากับพาสต้าเหมือนเราให้มันเป็นโอกาสพิเศษจะได้กินได้ตามสบายมีวิดีโอกินเยอะยังไงไม่ให้น้ำหนักเพิ่มข้อแนะนำกินอาหารโปรตีนสูงไข่เนื้อสัตว์และอาหารไขมันดีลดคาร์โบไฮเดรตแป้งและน้ำตาลแล้วจะอิ่มอย่างมีความสงบสุขไม่ต้องมาต่อสู้กับความโหยหาอยากกินอาหารไม่ว่าจะโหยหาเป็นพิเศษเพราะอยู่ในช่วงนั้นของเดือนนอนไม่พอหรือมีเรื่องเครียดอะไรก็ตามทำเหมือนกันความเข้าใจผิดข้อที่2จำเป็นต้องนับแคลอรี่มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดเกี่ยวกับการนับแคลอรี่หรือพยายามที่จะมีภาวะการขาดแคลอรี่ถ้าตักอาหารที่ถูกต้องและร่างกายสามารถเผาผลาญได้เหมาะสมกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ถ้ากำลังนับแคลอรี่อยู่แล้วมันเวิร์กก็ดีมากทำต่อไปเราอาจจะเจอสิ่งที่ใช่สำหรับเราแต่ถ้าตั้งเป้าหมายกินแคลอรี่ต่ำมากๆออกกำลังกายหนักเหนื่อยไม่มีแรงและเซ็งแต่น้ำหนักไม่ค่อยลดสิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเช่นนี้เวลากินน้อยมากๆร่างกายจะปรับไปอยู่ในระบบใช้พลังงานต่ำเหมือน Energy Save Mode ในแอร์ตู้เย็นเครื่องซักผ้าร่างกายเราฉลาดมากพอมันนึกว่ามันอยู่ในสภาพอดอยากมันจะลดการเผาผลาญและเก็บแคลอรี่ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้บางคนนึกว่าต้องกินให้น้อยลงอีกและออกกำลังกายให้มากขึ้นอีกแต่มันเป็นการทรมานตนเองและร่างกายก็จะชนะในที่สุดพอทนไม่ไหวกลับมากินเหมือนเดิมทีนี้ร่างกายจะเก็บแคลอรี่เป็นไขมันให้มากขึ้นอีกเผื่อการอดอยากที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือการโยโย่มันเป็นวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ยังไงก็ไม่ชนะข้อแนะนำหยุดโปรเจกต์การทรมานร่างกายหยุดชั่งน้ำหนักทุกวันไปก่อนโฟกัสกับการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มการเผาผลาญกินตามสูตรข้อที่1และออกกำลังกายด้วยเวทเทรนนิ่งหรือบอดี้เวทก็ได้แบบค่อยเป็นค่อยไป3ครั้งต่ออาทิตย์ให้ร่างกายกลับมากระตือรือร้นช่วยเผาผลาญและการลดน้ำหนักจะง่ายขึ้นเยอะความเข้าใจผิดข้อที่3ไข่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงเป็นความเชื่อที่ถูกหักล้างไปแล้วคอเลสเตอรอลในเลือดส่วนใหญ่ร่างกายเราเป็นคนสร้างไม่ใช่มาจากอาหารเวลากินไข่ตับจะผลิตคอเลสเตอรอลน้อยลงร่างกายปรับสมดุลเสมอไข่เป็นโปรตีนที่เพอร์เฟกต์หมายถึงร่างกายจะสามารถดูดซึมเอาโปรตีนไปใช้ได้ 100%
ในขณะที่เนื้อสัตว์อย่างอื่นได้ประมาณ 75-85% เพราะไข่ถูกสร้างขึ้นมาให้กลายเป็นไก่ทั้งตัวในขณะที่ขาไก่เนื้อวัวเนื้อหมูถูกสร้างขึ้นมาให้กลายเป็นกล้ามเนื้อเพื่อให้สัตว์เดินได้เฉยๆเพราะฉะนั้นไข่จะมีสารอาหารที่จำเป็นกับชีวิตเช่นลูซีนโคลีนโฟเลตช่วยให้ร่างกายสามารถซ่อมแซมกล้ามเนื้อสมองสายตาภูมิคุ้มกันฮอร์โมนได้ดีกว่าเนื้อสัตว์อย่างอื่นไข่ทำให้มีแรงรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ดีกว่าเวย์โปรตีนและทำให้อิ่มนานถ้าเป็นห่วงว่ากินโปรตีนไม่พอสิ่งที่ดีที่สุดและถูกที่สุดคือการดื่มไข่ลวกข้อแนะนำกินไข่อย่างน้อย 3-4 ฟองต่อวันทุกวันความเข้าใจผิดข้อที่ 4การกินไขมันจะทำให้เรามีไขมันเพิ่มการกินไขมันไม่ได้แปลว่ามันจะกลายเป็นไขมันในร่างกายนะมันคือน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตที่ทำให้มีไขมันเพิ่มนี่คือพีระมิดอาหารใหม่ถ้าเป็นไขมันธรรมชาติจากอาหารจริงๆก็จะโอเคดังนี้เนื้อสัตว์ติดมันติดหนังกินได้ 3-4 ชิ้นที่ติดมาไก่กินสะโพกก็ได้ไม่จำเป็นต้องกินอกไก่เสมอเนื้อสัตว์ต่างๆปลาต่างๆกุ้งไข่แดงกินได้นมโยเกิร์ตชีสกินแบบ full fat สินค้าที่เป็น low fat มักจะมีน้ำตาลสูงถั่วต่างๆกินได้วันละ1 ถุงเล็กจะได้ไม่เกินเลยอะโวคาโดกินเท่าที่สามารถจะซื้อได้เนยใช้ทีละประมาณ1 นิ้วโป้งโอลิฟออยล์กินได้ไม่เป็นไรไขมันธรรมชาติเต็มไปด้วยวิตามินและสารอาหารที่จำเป็นกับร่างกายก็จริงที่มันมีแคลอรี่สูงหน่อยแต่เรากินนิดหน่อยไม่ได้กินมันหมูในปริมาณมหาศาลและกินพร้อมกับโปรตีนไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตคือไม่ได้กินขนมปังเนยหรือครัวซองไขมันมีประสิทธิภาพในการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและอินซูลินให้คงที่มากกว่าโปรตีนเพราะฉะนั้นมันจะทำให้อิ่มนานและลดความอยากอาหารได้ดีมากและไม่ได้ทำให้เส้นเลือดอุดตันสิ่งที่ทำให้เส้นเลือดอุดตันคือการอักเสบที่มาจากการมีน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานที่สำคัญไขมันทำให้อาหารอร่อยมันต้องอร่อยถึงจะทำได้ในระยะยาวไขมันที่ใช้ทำอาหารถ้าไฟแรงใช้น้ำมันรำข้าวถ้าไฟอ่อนใช้เนยหรือโอลิฟออยล์ไขมันที่ต้องระวังคือพวกที่อยู่ในอาหารแปรรูปอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารที่ดีฟฟรายใช้น้ำมันซ้ำซ้อนและส่วนที่ไหม้เป็นสีดำข้อแนะนำกินอาหาร full fat และกินถั่วแทนขนมถุงความเข้าใจผิดข้อที่ 5ถ้าสินค้าเขียนว่าสุขภาพดีแปลว่าสุขภาพดีไม่เสมอไปน้ำผลไม้นมรสต่างๆน้ำวิตามินเครื่องดื่มเกลือแร่นมถั่วเหลืองโยเกิร์ตสินค้าเหล่านี้โดนทำการตลาดให้เป็นสินค้าสุขภาพต้องดูดีๆส่วนใหญ่จะเป็นชูการ์บอมอะไรก็ตามที่มีน้ำตาลเกิน6 กรัมต่อ1 หน่วยบริโภคคือเยอะเกินไปองค์การอนามัยโลกมีไกด์ไลน์อยู่ที่ไม่เกิน25 กรัมต่อวันหรือประมาณ6 ช้อนชาน้ำตาล1 ช้อนชาเท่ากับ4 กรัมน้ำผลไม้กล่องนี้เขียนว่าเป็นน้ำผลไม้ 100% ไม่เติมน้ำตาลมีวิตามินซีมีไฟเบอร์อะไรยังไงก็ตามที่แน่ๆคือมีน้ำตาล35 กรัมหรือประมาณ9 ช้อนชาใช้โควต้าเกินทั้งวันไปเรียบร้อยยังไม่ได้กินข้าวเลยมันคือน้ำเชื่อมรสผลไม้แตกต่างจากการกินผลไม้ทั้งลูกอย่างสิ้นเชิงชาไทยชานมไข่มุกกาแฟเย็นคือขนมหวานแบบดื่มมักจะมีน้ำตาลมากกว่าโค้กธรรมดาคือมากกว่า24 กรัมต้องสั่งแบบไม่หวานเลยแล้วใส่น้ำตาลเอง1 ช้อนชาถ้ากินอาหารน้ำตาลสูงเยอะๆเป็นประจำทุกวันน้ำตาลในเลือดพุ่งเป็นประจำอินซูลินพุ่งเป็นประจำนานๆไปในที่สุดเซลล์จะเริ่มดื้ออินซูลินและรับน้ำตาลได้น้อยลงทำให้มีน้ำตาลและอินซูลินสูงค้างอยู่ในเลือดซึ่งทำให้ร่างกายอยู่ในระบบเก็บไขมันโดยเฉพาะที่หน้าท้องอินซูลินทำให้หิวไม่หายเพลียไปทั้งวันซึ่งทำให้เขาอยากกินน้ำตาลเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและติดอยู่ในวงจรนี้มันไม่ใช่เพราะอ่อนแอหรือไม่มีความอดทนนะมันเป็นการทำงานของร่างกายถ้าปล่อยไว้ไปนานๆมันจะเริ่มซีเรียสข่าวดีคือมันเป็นวงจรที่ย้อนกลับมาได้และสามารถเริ่มได้วันนี้เลยเราได้ทำเช็คลิสต์สำหรับคนที่อยากดูแลเรื่องการตอบสนองต่ออินซูลินส่งอีเมลมาหาเราลิงก์อยู่ใน description ข้อแนะนำกินน้ำตาลไม่เกิน6 กรัมต่อ1 หน่วยบริโภคและไม่เกิน24 กรัมต่อวันเช็คฉลากทุกครั้งดื่มน้ำเปล่าชากาแฟที่ใส่น้ำตาลไม่เกิน1 ช้อนชา
ความเข้าใจผิดข้อที่ 6 โซเดียมคือสิ่งที่แย่ที่สุดเวลาอินซูลินสูงไตจะอยู่ในระบบเก็บโซเดียมแทนที่จะขับออกทำให้บวมน้ำและความดันสูงแต่อินซูลินสูงเพราะน้ำตาลสูงเพราะฉะนั้นคนที่ดื้ออินซูลินจะไวต่อโซเดียมและบวมน้ำง่ายซึ่งก็ไม่ควรกินโซเดียมเยอะแต่นั่นคือแก้ที่ปลายเหตุวิธีการแก้คือที่ต้นเหตุลดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตรักษาระดับอินซูลินให้ลดลงคงที่ไตจะกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและความดันก็จะลดลงเองโซเดียมทำงานเป็นสัดส่วนกับโพแทสเซียม1:4ถ้าเกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นก็จะทำให้บวมน้ำได้ชั่วคราวแต่ไม่ได้แปลว่าอ้วนนะโดยเฉพาะเวลาที่เพิ่งกินอาหารเค็มๆร่วมกับอาหารน้ำตาลสูงเพราะน้ำตาลทำให้โพแทสเซียมลดลงวิธีแก้คือกินอาหารที่มีโพแทสเซียมเยอะๆดังนี้กล้วยกินได้ไม่เกิน1ลูกต่อวันถ้ากินไม่ทันหั่นใส่ช่องแข็งเอาไว้ทำโปรตีนสมูทตี้มีวิดีโอมันหวานขนาดปานกลางประมาณนี้กินได้1อันต่อวันกล้วยกับมันหวานถึงจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและมีสารอาหารดีๆมากมายก็ควรจะจำกัดแต่อะโวคาโดไม่ได้เป็นคาร์โบไฮเดรตกินได้เยอะและมีไขมันดีอยู่ด้วยช่วยเรื่องหลอดเลือดความดันซ้ำซ้อนเข้าไปอีกผักใบเขียวก็มีโพแทสเซียมเยอะและกินได้ไม่จำกัดข้อแนะนำไม่ต้องนับไม่ต้องกลัวโซเดียมกินอาหารตามสัดส่วนข้อที่ 1เวลาลดข้าวมันจะทำให้กินรสจัดน้อยลงลดโซเดียมลงอย่างอัตโนมัติลดน้ำตาลตามข้อที่ 5และกินอาหารโพแทสเซียมเป็นประจำเราขอสร้างความชัดเจนคนเราต้องทำให้สุขภาพดีเพื่อที่จะลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่ลดน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพดีสุขภาพดีต้องมาก่อนสุขภาพดีคือฮอร์โมนอินซูลินและคอร์ติซอลทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะพูดถึงวิธีการดูแลฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลในวิดีโอต่อๆไปและมีการเผาผลาญที่ดีถ้าไม่มีสุขภาพที่ดีมันจะลดไม่ได้อย่างยั่งยืนไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆไม่มีการทรมานอดอาหารหักโหมอะไรทั้งนั้นอยากจะลดน้ำหนักมีรูปร่างดีต้องดูแลร่างกายอย่างดีถ้าใครมีความกังวลเรื่องสุขภาพเวลาจะกินข้าวจำแค่นี้ไข่เนื้อสัตว์ผักอะโวคาโดไข่เนื้อสัตว์ผักอะโวคาโดแล้วทำให้ดีที่สุดคือถ้ามื้อนี้ไม่มีเนื้อสัตว์ก็กินไข่ถ้าเบื่อไข่ก็กินเนื้อสัตว์ผักใบเขียวอันไหนดีอะโวคาโดไม่มีก็ไม่เป็นไรไว้มันมีโปรโมชั่นค่อยซื้อก็ได้แล้วก็กินวนอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำไปเรื่อยๆแบบสบายๆอิ่มแน่นอนผ่านไป 2-3 อาทิตย์จะเริ่มรู้สึกว่าสุขภาพค่อยๆดีขึ้นมีแรงสดชื่นอารมณ์ดีใครอยากได้เมนูอาหารตามสัดส่วนที่แนะนำเข้าไปดูวิดีโออาหารเย็นลดน้ำหนักมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมออ่านทุกอันขอบคุณที่ดูวิดีโอเราบ๊ายบาย